สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวางคิดเอทอีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องมือปราบกระทะรั่วทางช่อง 3ละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้อารมณ์ดีผลงานจากค่าย BEC Studio ที่ได้พระเอกสายฮาเต๋อ ชันทวิทย์รับบทเป็นมาวินมือปราบหัวร้อนประกบคู่กับนางเอกอารมณ์ดีเต้ย จรินพรรับบทเป็นขิงยูทูบเบอร์สาวรวมด้วยนักแสดงมากฝีมืออาทิชายชาตโยดมพัชฉัตรบริรักษ์แป้งโกฏจินตนัดดาครูหนุ่ยสุพรต๊อกสุภกรเจี๊ยบวัชระยุ้ยปัทมวรรณนุ่นพิชชาธรเป้ทวีฤทธิ์เอิร์ธทวัฒน์และนักแสดงอีกคับข้างมารวมเสิร์ฟความสนุกและสร้างเสียงหัวเราะเรื่องย่อมือปราบกระทะรั่วแบบสั้นเป็นเรื่องราวสุดฮาผสมฉากบูแอคชั่นเบาสมองของมาวินมือปราบหนุ่มหัวร้อนเขาถูกพักงานเพราะความบุ่มบ่ามที่ทำให้เอเย่นค้ายาหลุดรอดไปได้มาวินยังมุ่งมั่นตามล่าโดเอเย่นคู่ปราบจนมาพบกับแหล่งผลิตยาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในชุมชนสันติสุขโดยมีเฮียหมาเป็นขายใหญ่หัวหน้าชุมชนซึ่งพวกมันมักจะมารวมตัวกันที่ร้านเผาโภชนามาวินจึงวางแผนแฝงตัวเข้ามาเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านเพื่อจับเฮียหมาเข้าคุกแต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะขิงยูทูบเบอร์สาวหลานของป้าเผาเจ้าของร้านไม่ชอบขี้หน้ามาวินขิงจึงคอยกลั่นแกล้งไม่ให้มาวินทำภารกิจสำเร็จเพราะเธอต้องการให้ป้าเผาปิดร้านและออกจากชุมชนที่เต็มไปด้วยอาชญากรแต่ป้าเผาซึ่งผูกพันกับคนในชุมชนมาทั้งชีวิตจึงไม่อยากที่จะทิ้งชุมชนไปมาวินจำต้องพิสูจน์ให้ขิงเห็นว่าการหนีไม่ใช่ทางออกของปัญหาขิงจึงตัดสินใจร่วมมือกับมาวินเปลี่ยนย่านอาชญากรรมให้กลายเป็นย่านสตรีทฟู้ดเพื่อให้ชุมชนน่าอยู่อีกครั้งเรื่องย่อมือปราบกระทะรั่วแบบยาวเป็นเรื่องราวของมาวินผู้กองสายสืบหนุ่มหัวร้อนเขาดันทำงานพลาดจนทำให้เอเย่นค้ายาที่กำลังตามจับอยู่หลุดหนีไปได้เขาจึงโดนสั่งพักงานแต่มาวินก็ไม่ยอมแพ้พยายามตามสืบเขาได้พบกับขิงอินฟลูเอนเซอร์สาวปากแซบหลานสาวของป้าเผาเจ้าของร้านข้าวแกงในชุมชนมาวินจึงปลอมตัวไปเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านป้าเผาเพื่อสืบหาเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดในชุมชนนอกจากที่เขาจะต้องทนกับขิงที่คอยกลั่นแกล้งเขายังต้องทนกับพวกนักเลงที่คอยตามหาเรื่องในขณะที่สารวัตรเป้งเองก็เริ่มตกที่นั่งลำบากมาวินจึงมุ่งเป้าหมายการสืบไปที่เฮียหมาขาใหญ่ประจำชุมชนแต่เขารู้มาว่าชุมชนแห่งนี้ไม่ได้มีขาใหญ่เพียงคนเดียวมาวินจึงหาทางตีสนิทกับหลังเพื่อจะได้เข้าใกล้ฐานลับของเฮียหมามากขึ้นในขณะที่ขิงก็กำลังหาวิธีที่ย่าเผายอมปิดกิจการเพื่อย้ายออกไปอยู่กับเธอมาวินเริ่มสงสัยว่าเฮียหมาและขิงกำลังวางแผนอะไรบางอย่างสารวัตรเป้งจึงแนะนำให้มาวินจีบขิงเพื่อจะได้ช่วยให้เข้าถึงเฮียหมาได้มากขึ้นโดยไม่รู้เลยว่าเฮียหมากำลังวางแผนทดสอบเขามาวินเครียดหนักเพราะภารกิจสืบว่ายากแล้วภารกิจเสิร์ฟกลับยากยิ่งกว่ามาวินเกือบแย่เพราะไปทำให้เฮียหมารู้สึกไม่ไว้ใจหนำซ้ำป้าเผาก็มีอาการหลงลืมหนักจู่ๆก็หายตัวไปจากร้านทำให้ขิงเป็นห่วงและโกรธมาวินมากมาวินจึงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้แผนการดักจับพวกค้ายาของเขาและสารวัตรเป้งสำเร็จให้ได้ขิงกำลังแย่เผชิญปัญหาใหญ่ในชีวิตเพราะถูกแบนจากโซเชียลทำให้ต้องหันมาร่วมมือกับเฮียหมาเพื่อหาเงินไปช่วยคุณย่าที่กำลังป่วยมาวินเป็นห่วงกลัวว่าขิงกำลังจะเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดเขาจึงต้องเข้าไปขัดขวางเธอสารวัตรติ๊กได้เบาะแสสำคัญบางอย่างจากย่าเผาเขาจึงสงสัยว่าชุมชนสันติสุขมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดที่กำลังไล่ล่าอยู่สารวัตรเป้งจึงเร่งให้มาวินรีบหาหลักฐานเพื่อจับกุมเฮียหมาแต่มาวินเริ่มสังหรณ์ใจบางอย่างเกี่ยวกับเฮียหมาสารวัตรติ๊กบุกค้นโกดังเฮียหมาจนเจอยาเสพติดจึงเข้าจับกุมมาวินอยากหาทางช่วยเฮียหมาเขาจึงรีบหาตัวผู้เกี่ยวข้องให้เจอแต่หลังจากที่มาวินเผยตัวเป็นตำรวจ
ขิงจึงโกรธมาวินมากที่หลอกเธอและคนในชุมชนมาตลอดเฮียหมาถูกส่งตัวเข้าเรือนจำมาวินต้องหาเบาะแสเพิ่มแต่กลับต้องทะเลาะกับสารวัตรเป้งเพราะเขาดื้ออยากทำคดีต่อมาวินถูกสั่งห้ามให้เลิกยุ่งกับชุมชนสันติสุขเพราะคดีนี้ต้องสิ้นสุดที่เฮียหมาขณะที่คิงก็เริ่มแผ่อิทธิพลหนักขึ้นมาวินได้รับรางวัลเชิดชูตำรวจดีเด่นแต่ก็รู้สึกขัดแย้งในตัวเองเพราะเขาจึงตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจความจริงแล้วชุมชนสันติสุขยังคงได้รับการสืบค้นต่อไปในขณะที่ป้าเผาเองก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับร้านเผาโภชนามาวินมุ่งมั่นกับการเปิดร้านอาหารและกลับมาจับกระทะอีกครั้งโดยมีขิงป้าเผาและทุกคนให้การช่วยเหลือในขณะที่แผนการเสิร์ฟกำลังไปได้สวยมาวินก็ได้พบกับใครบางคนที่เขาตามหามานานดูเหมือนว่าจะมีนายใหญ่หนุนหลังเรื่องชั่วๆในชุมชนสันติสุขมาวินจึงแอบสะกดรอยตามไปแม้ว่าเขาจะโดนจับได้แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับในอดีตเมื่อผู้มีพระคุณพลาดท่ามาวินจึงต้องหาทางช่วยมาวินสารวัตรเป้งและชาวชุมชนหาทางช่วยบุคคลลึกลับจากคนร้ายและเขาก็ต้องตกใจเมื่อได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของนายใหญ่เขาจึงหาทางตีสนิทกับนายใหญ่จนได้รู้แผนลับเกี่ยวกับชุมชนสันติสุขมาวินถูกนายใหญ่หลอกให้เข้าไปติดกับจนต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังโชคก็เข้าข้างพวกเขาเมื่อเฮียหมาพ้นผิดและออกจากคุกมาได้ทีมตำรวจเครียดหนักเพราะคิงให้การว่ามาวินเป็นพวกเดียวกับพวกมันในขณะที่นายใหญ่ก็กำลังสร้างภาพโปรโมตตัวเองกับผู้คนในชุมชนเพื่อสานต่อแผนการร้ายมาวินขิงและเฮียหมารวมมือกันจนสามารถเปิดโปงเบื้องหลังมูลนิธิของนายใหญ่ได้จนสามารถช่วยเหลือชุมชนสันติสุขจากภัยมืดและสานต่อภารกิจสตรีทฟู้ดในชุมชนได้สำเร็จโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1เต๋อฉันทวิทย์รับบทเป็นมาวินเป็นตำรวจสายสืบผู้กองหัวร้อนมุทะลุจริงจังกับทุกเรื่องจนหลายครั้งก็ทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องใหญ่เขาตั้งใจทำงานของตัวเองให้สำเร็จโดยไม่สนใจว่าใครใหญ่รักความยุติธรรมและชอบช่วยเหลือสังคมและคนที่2เต้ยจรินพรรับบทเป็นขิงยูทูบเบอร์สาวช่างพูดช่างคุยพูดโน้มน้าวใจคนเก่งฉลาดขยันหาเงินไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบและไม่ชอบเอาเปรียบใครรักครอบครัวมีความกตัญญูต่อผู้ใหญ่เห็นอกเห็นใจผู้คนจึงเป็นที่รักของทุกคนในชุมชนจากมือปราบหัวร้อนกลายเป็นมือปราบกระทะรั่วมาร่วมลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วภารกิจนี้จะจบลงเช่นไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องมือปราบกระทะรั่วทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีทางช่อง 3ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่17พฤศจิกายนค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย